สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะคลิปนี้แอดรวบรวม6ผลงานน่าดูของเฉินเจ๋อหยวนหนุ่มหล่อลุกละมุนที่ใครเห็นเป็นต้องตกหลุมรักมาฝากทุกคนกันค่ะแต่เห็นหล่อหิวใจแบบนี้พอเปลี่ยนลุคเล่นบทโหดขึ้นมาก็เอาเรื่องอยู่นะรอร้ายแต่ได้ใจคนดูและยิ่งงานสายตาไม่ต้องพูดถึงดุดันและเฉียบคมมากซึ่งเขาก็เกิดเมื่อวันที่29ตุลาคมในปี1996ปัจจุบันอายุ29ปีด้วยส่วนสูงที่180เซนติเมตรในส่วนของผลงานที่แอดรวบรวมมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันในวันนี้อาจจะไม่ได้ครบทุกเรื่องนะแต่ว่าสนุกทุกเรื่องแน่นอนค่ะส่วนจะมีเรื่องไหนกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างไปรับชมกันค่ะมาเริ่มกันที่ซีรีส์ที่ออนแอร์ล่าสุดของเขาในตอนนี้นะคะซึ่งนั่นก็คือเรื่องฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปีหรือสัญญาวิวาห์แห่งราชวงศ์ซึ่งเรื่องนี้เข้ามาประกบคู่กับนางเอกสาวสวยมากความสามารถอย่างอูจินเหยียนซีรีส์มามืดที่เพิ่งออนแอร์ไปเพียงไม่กี่ตอนก็สามารถทำให้คนดูเข้าถึงอารมณ์ได้แบบคันสุดจนหยุดดูไม่ได้เลยเล่าเรื่องราวของอิงกัวฮ่องเต้หนุ่มผู้ปราดเปรื่องและเปี่ยมด้วยคุณธรรมแห่งดินแดนต้าหนิงเขาเก่งทางด้านบุญและบู๊แต่ทว่ากับถูกจำกัดอิสรภาพที่สิ่งที่เห็นและได้ยินล้วนผ่านความคิดเห็นของอัครมหาเสนาบดีฝ่ายซ้ายที่ซ่อนอำนาจมืดไว้เกือบทั้งเมืองหลวงให้ได้รู้แค่เพียงว่าภายใต้แผ่นดินต้าหนิงนี้ราษฎรสงบสุขและปลอดภัยทำให้เขาที่เป็นฮ่องเต้เลือกเปิดสอบขุนนางที่เป็นสตรีแทนบุรุษเพื่อขานอำนาจและยังสืบรู้มาว่ามีการแอบซื้อขายยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ซาโจวอาจเป็นอันตรายต่อแผ่นดินต้าหนิงจึงใช้การจำศีลแอบออกจากวังปิดบังตัวตนไปที่นั่นทำให้ได้พบกับเธอเด็กกำพร้าสามัญชนที่ชีวิตเพิ่งหลุดพ้นจากขุมนรกที่เคยถูกจับเป็นทาสเมื่อ10 ปีก่อนซึ่งมีคนเคยบอกกับเธอว่ามีเพียงการสอบขุนนางเท่านั้นถึงจะสามารถทำให้เธอแก้แค้นและเอาคืนคนเหล่านั้นให้เจ็บกว่าเธอเป็น100 เท่าพันเท่าได้ซึ่งเธอไม่รู้ว่าคนนั้นก็คือฮ่องเต้ในวันนี้ที่เธอคิดว่าเขาเป็นเพียงขุนนางดีคนหนึ่งและพอถูกขัดขวางการสอบจากผู้มีอำนาจในเมืองนั้นจึงยื่นข้อเสนอช่วยเขาสืบหาความจริงเพื่อแลกกับหนังสือรับรองจนสามารถสอบเข้าเมืองหลวงได้สำเร็จเธอฉลาดเด็ดเดี่ยวและไม่กลัวตายชีวิตนี้ของเธอกลัวแค่การไม่ได้แก้แค้นคนชั่วที่ใช้อำนาจข่มเหงรังแกชาวบ้านซึ่งเธอและเขาต่างมีเป้าหมายเดียวกันแต่มันกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดเมื่อขุนนางชั่วได้รู้ว่าเธอคือคนที่ช่วยฮ่องเต้เปิดโปงคนของเขาทำให้เธอกลายเป็นเป้าที่คนเหล่านั้นมองเป็นแค่มดและต้องการกำจัดแต่กลัวซะที่ไหนเธอจะใช้ความจริงและความยุติธรรมจัดการกับคนพวกนั้นเช่นกันใครที่ทำร้ายเธอจะไม่ปล่อยให้รอดชีวิตไปได้แม้แต่คนเดียวสิเปิดเรื่องมาไม่กี่ตอนนางเอกก็จัดการไปไม่รู้กี่ศพแล้วและยังมีฮ่องเต้ที่เด็ดขาดและกุมอำนาจจักรพรรดิของแผ่นดินไว้ในมืออย่างเขาคอยซัพพอร์ตอยู่ไม่ห่างตามไปลุ้นกันนะคะว่าพวกเขาจะร่วมมือกันกำจัดคนชั่วที่ทำลายแผ่นดินพวกนี้ได้สำเร็จหรือไม่เรื่องนี้พระเอกของเรามาในลุคจักรพรรดิหนุ่มที่ต้องงัดสกิลทั้งบุญและบู๊มาต่อสู้กับขุนนางเทาและคนชั่วที่อยากกำจัดเขาให้พ้นทางซึ่งก็รอแบบดุดันและน่าเกรงขามมากใครชอบลุคนี้ของเขาก็ไปดูกันค่ะสามารถรับชมได้ทาง Mango TV และวิวเรื่องต่อมาอริรักลิขิตใจซีรีส์มาแรงอีกหนึ่งเรื่องที่กระแสตอบรับดีแบบถล่มทลายเรื่องนี้เข้ามาประกบคู่กับนางเอกสาวสวยสายไฟอย่างหลี่ชินเป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวของการแย่งชิงอำนาจอันดุเดือดทั้งในทั้งนอกและระหว่างแคว้นที่ต่างคนต่างซ่อนแผนการต่างคนต่างมีอดีตที่เจ็บปวดต่างคนต่างมีความลับและอยากแก้แค้นจนยอมแลกได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตัวเองต้องการอริกันชัมเมื่อการต่อสู้ระหว่างแคว้นกลายเป็นแผนการของใครบางคนที่ต้องการใช้ประโยชน์ส่วนรวมเพื่อประโยชน์ส่วนตนโดยไม่สนความเป็นตายของใครเพียงให้ได้มาในสิ่งที่พวกเขาต้องการแม้กระทั่งใช้ความไว้วางใจในทางที่ผิดทำให้เขาเทพแห่งสงครามองค์ชายใหญ่บุตรชายฮ่องเต้แห่งซูซาที่รักแผ่นดินยิ่งกว่าชีวิตและเธอแม่ทัพหญิงชุดแดงนักธนูอันดับ1แห่งจินซิ่วต้องกลายเป็นเครื่องมือในการแย่งชิงอำนาจที่ต้องตายกันไปข้างหนึ่งกระทั่งทั้งคู่ได้รู้ว่าตัวเองต่างเป็นหมากของใครบางคนจึงตกลงเป็นพันธมิตรชั่วคราวเพื่อร่วมมือกันสืบหาความจริงทำให้ทั้งคู่ได้รับรู้อดีตอันเจ็บปวดของอีกฝ่ายจนมันได้กลายเป็นความรักที่อยากปกป้องกันและกันเรื่องนี้เข้ามาในลุคเทพสงครามผู้เก่งกาจแห่งซูซาที่ไม่เคยปรารถนาครองบัลลังก์แต่กลับมีแต่คนต้องการชีวิตเขาตั้งแต่การถูกใส่ร้ายว่าเป็นกบฏนางเอกค่ะผู้ชายที่โตมาจากการที่พ่อไม่รักและยังถูกหักหลังจากเพื่อนสนิทที่ไว้ใจต้องการกำจัดเขาให้หายไปด้วยการฝังทั้งเป็นเรียกได้ว่ารับศึกหนักทุกด้านและต้องตามเช็คบินชาเรื่องนี้สุดจริงค่ะงานสายตามาเต็มหล่อเท่โคตรรับชมได้ทางiQIYIเรื่องนี้มีภาคไทยเรื่องต่อมาปลูกรักพักใจตายต้นมะกอกขาวเรื่องนี้เขามาประกบคู่กับเหลียงเจียเป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวความรักที่ก่อตัวขึ้นในเมืองที่เกิดเหตุการณ์ผู้ก่อการร้ายติดอาวุธทำให้จากเมืองที่ผู้คนใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกลายเป็นเมืองที่ผู้คนบาดเจ็บล้มตายรับผลกระทบและตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากทำให้เขาหลี่จานวิศวกรการระเบิดที่ไปทำภารกิจอาสาสมัครเก็บกู้วัตถุระเบิดที่นั่นบังเอิญได้ช่วยชีวิตเธอนักข่าวสาวที่ไปทำข่าวได้เผลอไปเหยียบกับระเบิดเข้าจากนั้นเขาก็ได้กลายเป็นฮีโร่ในดวงใจของเธอตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้าพอทำข่าวเสร็จกลับไปก็ได้ตามหาเขามาโดยตลอดกระทั่งรู้มาว่าเป็นแฟนของหัวหน้าเธอจึงถอดใจและขอกลับมา
มาที่นี่อีกครั้งเพื่อโฟกัสที่การทำข่าวให้ดีที่สุดหลายเดือนต่อมาเขาเองก็กลับมาทำภารกิจอีกครั้งการพบกันครั้งนี้มันได้ทำให้พวกเขาได้พบเจอกับเรื่องราวมากมายในเมืองแห่งนี้ผ่านทั้งทุกข์และสุขจนเกิดเป็นเรื่องราวความรักความผูกพันมิตรภาพความเสียสละรวมถึงบาดแผลจากสงครามที่ทำให้พวกเขาต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากจะลืมสุดทุกอารมณ์เลยค่ะเรื่องนี้ตามไปลุ้นกันนะคะว่าภารกิจที่เต็มไปด้วยอันตรายนี้พวกเขาจะจับมือก้าวผ่านไปได้อย่างไรเรื่องนี้พระเอกของเรามาในลุคผู้ชายในเครื่องแบบสุดทัดใจที่แกร่งและอ่อนโยนในเวลาเดียวกันแม้ว่าร่างกายและจิตใจจะเต็มไปด้วยบาดแผลแต่อุดมการณ์อันแน่วแน่กลับไม่เคยหายไปเรื่องนี้เขาถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆสุดจริงทุกอารมณ์ใครชอบลุคนี้ของเขาก็ไปดูกันไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสามารถรับชมได้ทาง iQIYI และ True ID เรื่องนี้มีภาคไทยเรื่องต่อมาแอบรักให้เธอรู้เรื่องนี้เข้ามาประกบคู่กับนางเอกสาวสวยมากความสามารถอย่างเจ้าลูซือซีรีส์มาแรงสุดฟินฟิลพี่ชายที่ใครเห็นก็เป็นต้องตกหลุมรักเล่าเรื่องราวของเด็กสาววัย 14 เธอน่ารักสดใสแสนซนและเป็นรอยยิ้มของคนในครอบครัวที่ได้ตกหลุมรักเพื่อนของพี่ชายตั้งแต่แรกพบอย่างเขาตวนเจียซวีหนุ่มหล่อเรียนดีที่ขยันสุภาพและคอยช่วยเหลือมาตลอดซึ่งเขาดูแลเธอดีแถมยังอ่อนโยนกว่าผู้เป็นพี่ชายแท้ๆของเธอซะอีกทำให้ทั้งคู่เริ่มค่อยๆสนิทกันแต่พอเธอคิดว่าเขาอายุมากกว่าถึง5 ปีและมักมองเธอเป็นเด็กน้อยเสมอซึ่งคิดว่าความแอบชอบของเธอมันคงไม่สมหวังแต่ยังไงก็เลิกชอบเขาไม่ได้อยู่ดีแม้ว่าทั้งคู่จะได้ใกล้ชิดแบบพี่น้องแต่ถ้ามองดีๆความใส่ใจของพี่เขาก็ฟิลแฟนไปตั้งนานแล้วนะแต่ก็ต้องฮึบไว้เพราะยายน้องยังเด็กต่อมาเมื่อพระเอกจบม.ปลายทั้งคู่ก็เริ่มห่างกันไปทั้งเธอได้เข้ามหาลัยและได้พบกันใหม่อีกครั้งโตแล้วจีบได้สักทีทำให้รู้ไปเลยสิว่าจริงๆแล้วพี่เขาก็มีใจให้เธอมาตั้งนานแล้วเช่นกันแค่นั้นแหละฟินไม่ต้องพักมีแฟนฟิลพี่ชายมันอบอุ่นหัวใจแบบนี้นี่เองอยากรู้ว่าฟินขนาดไหนก็ต้องไปดูกันเรื่องนี้เข้ามาในลุคพี่ชายสายละมุนที่อบอุ่นมากเห็นแล้วอยากมีเป็นของตัวเองสักคนเลยใครชอบลุคนี้ของเขาก็สามารถรับชมได้ทางยูคูและ Netflix เรื่องนี้มีภาคไทยเรื่องต่อมาตัวร้ายที่รักเรื่องนี้เข้ามาประกบคู่กับเซินเย่เป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวของหนานซิงสาวสวยสายแกร่งและจิตใจดีที่ยังโสดเธอเป็นบัณฑิตจบใหม่คณะกีฬาประเภททุ่มน้ำหนักนอกจากนี้เธอยังชื่นชอบการเขียนนิยายเป็นชีวิตจิตใจและยังเป็นแฟนคลับตัวยงของนักเขียนนิยายฆาตกรรมสืบสวนแต่ลึกๆแล้วนั้นเธอกลับปรารถนาที่จะมีรักแท้แสนหวานเหมือนในนิยายโรแมนติกมากกว่ากระทั่งวันหนึ่งเธอได้อธิษฐานอยากพบรักที่ลึกซึ้งตราตรึงใจทำให้ได้พบกับเขาเซี่ยวอูตีตัวร้ายในนิยายย้อนยุคที่เธอเขียนซึ่งคาแรคเตอร์ของเขาก็คือคุณชายเจ้าสำราญสุดเจ้าเล่ห์ที่ตอนนี้ทะลุมิติมายืนอยู่ตรงหน้าเธอในโลกความจริงและพอต้องมาอยู่ในที่ที่เขาไม่คุ้นเคยและไม่สามารถกลับไปได้จึงต้องอาศัยอยู่กับเธอไปก่อนเรื่องราววุ่นๆจึงเริ่มขึ้นเมื่อคุณชายตัวร้ายต้องอยู่ให้ได้ในโลกปัจจุบันซึ่งมีแค่เธอเท่านั้นที่รู้จักเขาจนมันได้เกิดเป็นเรื่องราวความรักความผูกพันที่เปลี่ยนจากตัวร้ายในนิยายให้กลายเป็นที่รักของเธอเรื่องนี้เข้ามาใน2 บทบาทคือลุคย้อนยุคในบทบาทคุณชายเจ้าสำราญตัวร้ายในนิยายและลุคปัจจุบันซึ่งมีความกวนๆซึ่งต้องการมาเป็นคนรักตามคำอธิษฐานของนักเขียนนิยายของตัวเองซึ่งลุคนี้ของเขาก็ดูมีชีวิตชีวามากดูเพลินเลยค่ะใครชอบเคมีคู่นี้ก็สามารถรับชมได้ทาง iQIYI เรื่องสุดท้ายค่ะรักในความลับเรื่องนี้เข้ามาประกบคู่กับซุยเมิงเจี๋ยเล่าเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งซึ่งเธอเรียบร้อยค่อนข้างเก็บตัวและยังมีผลการเรียนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้เธอค่อนข้างกดดันและไม่มีความมั่นใจในตัวเองกระทั่งวันหนึ่งครอบครัวต้องย้ายกลับมาอยู่ที่เซินไห่จึงได้พบกับคู่หมั่นวัยเด็กของเธออีกครั้งซึ่งนั่นก็คือเขาโจซือเย่หนุ่มหล่อเรียนดีที่ IQ สูงมากๆโดยเฉพาะวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์อีกทั้งยังเก่งด้านกีฬาอีกด้วยเขาโตมาจากครอบครัวที่อบอุ่นและสนับสนุนเขาในทุกๆด้านซึ่งพ่อแม่ของทั้งสองสนิทกันมากทั้งคู่จึงคุ้นเคยกันตอนเด็กก่อนครอบครัวเธอย้ายไปกระทั่งย้ายกลับมาอีกครั้งตอนเธอเข้าม.ปลายทำให้ได้กลายเป็นเพื่อนร่วมโต๊ะเรียนกับเขาแต่พอเธอเพิ่งย้ายมาใหม่ทำให้การเรียนในโรงเรียนแห่งนี้สำหรับเธอเป็นเรื่องยากรวมถึงการปรับตัวเข้ากับเพื่อนใหม่และการมีอยู่ของเขาที่ใส่ใจเธอยิ่งกว่าใครและยังเป็นคนแรกที่ช่วยเหลือปกป้องเธอและเชื่อมั่นในตัวเธอเป็นคนแรกมันก็ทำให้เธอเริ่มเปิดใจและอยากจะปกป้องเขาเช่นกันที่การกลับมาเจอกันครั้งนี้ของทั้งคู่มันได้เปลี่ยนชีวิตม.ปลายของเขาที่เริ่มจากได้นั่งข้างๆเธอในวันนั้นให้กลายเป็นความรักความผูกพันที่พวกเขาอยากอยู่เคียงข้างกันตลอดไปเรื่องนี้เข้ามาในลุคใสๆสไตล์เด็กหนุ่มเรียนดีที่หลีสาวเก่งตกหลุมรักครั้งที่ล้านให้กับคู่มั่นของตัวเองซ้ำๆทั้งรักเก่งดูแล้วอมยิ้มตามเลยค่ะใครชอบลุคนี้ของเขาก็ไปดูกันนะสามารถรับชมได้ทาง iQIYI และ True ID เรื่องนี้มีภาคไทยและนี่ก็คือซีรีส์น่าดูของหนุ่มคนนี้ที่แอดรวบรวมมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันมีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะหรือมีเรื่องไหนนอกเหนือจากนี้อยากแนะนำก็มาเมนที่ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย